ใช่ไหมไม่ได้อยู่ที่นี่พักใจวันสองวันไม่ใช่อย่างนี้สำหรับตัวพี่แบบนี้ดีแน่เป็นแบบนี้แล้วเราจะได้เคลียร์เรื่องแบบนี้ไม่คิดไม่ได้ฉันอยากกลับไปตามฝันสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเกม Fortnite ขอโทษที่ผมแอบไปเล่นมาด่านหนึ่งแต่ว่าผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ This of year yes แอบไปเล่นมาด่านหนึ่งเดี๋ยวก็ได้ไปด่านต่อไปแล้วนะครับอยากให้ผมเล่นหลังไมค์หรือเล่นหน้าไมค์ก็ได้นะครับตามใจท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อด่าน5กันเลยนะครับ Forest Lane พุ่งไปกระจิฟันหมาเติมเลือดนี่ไม่ได้กินพุ่งมาด้วยความมาแสงนี่กัดไว้ก่อนได้เปรียบจิ้มกันแพ้เติมเลือดโอเคอุ้ยตกใจหมาเป็นไปนะครับมีหมาอยู่ตรงนี้นะฮะใครมาครั้งแรกก็ต้องตายฮะต้องฟาร์มเลเวลก่อนโอเคเดี๋ยวผมอัพเลเวลก่อนนะครับอัพวิดอัพสเต็งเลจีอย่าเพิ่งไปอัพมันมากนะครับเพราะว่าอัพเอจิก็ดีนะครับเจเราตายนะครับเราต้องเริ่มใหม่นะฮะแต่ว่าเราไม่มีอะไรให้ทำนักบวชนี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับอันนี้ชื่อคาร์นะครับคาร์นะครับเป็นเมอร์แชนต์เดี๋ยวไปฟาร์มสักแป๊บเดี๋ยวกลับมานะครับกลับมาเทพกว่าเดิมโอเคกลับมาแล้วนะครับพอดีผมผ่านด่านเมื่อกี้ไปแล้วนะครับลืมไปนะครับว่าจะมาเล่นให้ดูนะครับแต่เผลอผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะครับง่ายดีโอเคอัพก่อนอัพไปอัพนี่ด้วยโนวิสตาร์ได้ชุดมานะครับเราจะไปด่านต่อไปกันเลยแต่ว่าดูก่อนครับนี่จะได้เพชรมา5 เม็ดนะฮะซึ่งเพชรทำอะไรผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับเก็บมานะครับโอเคเอาล่ะครับไปกันต่อเลยบายทีมเบอร์ผ่า1เริ่มมาต้องการอยู่นี่จะทำคอมโบได้ง่ายกว่านะครับก็จะมีนักเวทโจรนี่ดีนะการทันเอาก็ล่ะจิ้มที่หน้าโอ้เจอโจรครับต้องไฟนะฮะจังหวะนี้นี่วิธีสู้โจรคือกันนะครับเพราะมันจะยิงกระสุนใส่เรานะครับนี่วิธีเล่นก็คือสตันไปเรื่อยๆนะครับนี่แล้วก็จิ้มมันนะครับแล้วมันก็จะหนีไปว้าแย่จังเกือบปราบบอสได้แล้วแท้ๆนะครับเก็บเร็วโอเคเมื่อกี้ผมก็อัพอะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปต่อเลยเดี๋ยวอัพยาก่อนครับนี่มันจะทำให้เพิ่มเลือดมากขึ้นนะครับกับอันนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวไปต่อเลยทิมเบอร์ผ่า2เดี๋ยวโจรนี่เราจะได้เจออีกทีนะครับแล้วก็จะได้ไฟมันด้วยนี่จิ้มที่หน้าอุ้ยลืมกันได้จังใสอย่าเล่นมุกนี้ผมไม่ชอบนี่กันฟันมันทิ้งเลยง่ายดินี่เราก็จะเจอคนขายของนะครับแล้วมันก็จะให้ของเราที่จริงเรากินเองอีกนั่นแหละแล้วเราก็จะได้มีดใหม่ Adventure Dagger ถึงแม้จะไม่อัพแต่ว่าเราไปหมู่บ้านพร้อมพรกันก่อน
เจ้าแหววอัพผมนี่รีบอัพเลยสเต็งนะฮะป่ะต่อ เขาบอกให้จัดการเป็นแบนดิตอาร์เชอร์นะครับผมขออัพของก่อน อุ้ยกดผิดโทษครับผมให้อัพเกรดอาวุธก่อนนะครับ มันจะช่วยเรื่องการตีมาก ผมรักอาวุธสุดท้ายมากเพราะมันตีแล้วมึนถ้าตีแล้วไม่มึนนี่ผมไม่ชอบนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับไปทิมเบอร์พาดตอนที่ 4จิ้มหน้าหมาป่าไปจิ้มทีเดียวใต้ห่าหมดเลยเขาเรียกว่ากันทอนคนจันทันชีวิตลันทดชีวิตแค่โดนทำร้ายร้ายร้ายผ่านนะครับโอ้ผ่านแบบโง่ๆเลยนี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ยเดี๋ยวจะมีสาวคนแรกให้เราจีบนะครับเขาชื่อแมกโนเลียเป็นคนที่จีบง่ายมากแล้วก็มีคนที่ 2เป็นสาวชื่อเฮียอะไรไม่รู้ลืมแล้วแต่เอาเป็นว่าช่างแม่งเถอะเขาไม่จีบยากที่ผ่านเลยนะโอเคเดี๋ยวอัพยาเสร็จแล้วโอเคไปต่อรอที่อะไรล่ะจิ้มที่หน้านี่ฮะกันทานเขาเรียกว่ากันทานการทานรู้จักไหมกันทานไม่ใช่กันดานนั่นมันพื้นที่แห้งแล้งตายไปดิโง่เอามึงแล้วล่ะนี่ผมมีสูตรวิธีสู้ไฟมันโอ้ยดาเมจมันแรงกโอเคกลับมาละพวกไปมาไปฆ่ามึงโจรที่เราจะไฟโจรได้หรือเปล่าเราคงสู้ไม่ได้เขาเรียกว่าการชันสกิลก็คูลดาวน์นานเหลือเกินที่เป็นอย่างนี้เพราะไม่ยอมอัพเอจินะฮะใช่ครับ อยากรู้ใช่ไหมฮะเอจิมันทำให้มันคูลดาวน์เร็วขึ้นนะฮะสอนวิชาอะไรจะไปรู้ไหมล่ะจิ้มที่หน้าโจนพุ่งไปจิ้มหลังมันกันก่อนนี่ไม่ได้แดกต้องกลับมาหมู่บ้านนะครับเวรกรรมกูทำผิดนะฮะกดผิดปุ่มพี่โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาต่อนะฮะเจอกันคราวหน้าสวัสดี